นับว่าเป็นซีรีส์ไทยที่มาแรงที่สุดแห่งปีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอสตูม casting acting storytelling ตัดต่อพร็อพประกอบฉาก visual effects และการกำกับบ่งบอกถึง passion และความใส่ใจของทีมงานแม้กระทั่งโปสเตอร์ขาวดำและฉากเจอกันครั้งแรกของ2ทนายยังบอกใบ้ให้เรารู้ว่าการถล่ำลึกเข้าไปในโลกที่ผิดกฎหมายและไร้จริยธรรมมีราคาที่ต้องจ่ายประเด็นที่โดดเด่นและทำได้ดีที่สุดคือแรงงานต่างชาติทั้งการใช้ภาษาเพื่อนบ้านประมงค้ามนุษย์และคดีอุ้มหายที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอย่างจริงจังในวงการบันเทิงไทยซีรีส์ได้ทำลายภาพจำเดิมๆของแรงงานเพื่อนบ้านที่มักถูกนำเสนอออกมาให้เป็นตัวตลกพูดไม่ชัดพอได้ยินคำว่าตำรวจก็เพ่นหนีแบบที่เราคุ้นชินกันตั้งแต่เด็กๆและมอบความเป็นมนุษย์คืนให้กับพวกเขาจากใจคนเคยทำงานกับเด็กที่ครอบครัวอพยพหนีสงครามและปัญหาเศรษฐกิจมาหลากหลายเชื้อชาติรู้สึกดีใจมากที่ซีรีส์ไทยพูดถึงปัญหา human right ของคนชายขอบที่สื่อได้ชัดว่าถ้าคนเราเกิดมามีชีวิตที่ดีถ้าประเทศที่เรียกว่าบ้านให้โอกาสหาเลี้ยงครอบครัวคงไม่มีใครอยากเสี่ยงตายแอบขึ้นรถข้ามน้ำข้ามทะเลไปประเทศอื่นทีมงานผูกปมค้ามนุษย์เข้ากับเรื่องคอร์รัปชันได้อย่างแนบเนียนจนขอคารวะแถมดีกว่าคดีหลักซะอีกจนรู้สึกว่าถ้าไม่มีประเด็นนี้ทนายปีศาจจะเป็นคอร์ดรูมดราม่าแนวปรุงจืดเพราะไดอะล็อกในศาลไม่แข็งแรงเท่าซีรีส์แนวเดียวกันคือมันดีเกินมาตรฐานไทยอันนี้ไม่เถียงแต่ถ้าเอาไปเทียบกับระดับสากลยังถือว่าเป็นรองอยู่มากพูดแบบนี้อาจจะแรงไปหน่อยสำหรับซีรีส์ที่ใช้เวลากว่า7 ปีในการทำคลอดงั้นขอเปรียบเทียบแบบนี้ละกันเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลุงชัยที่ให้ลูกชิ้นเนื้อเน้นๆน้ำซุปเคี่ยวมาแล้ว3 ชั่วโคตรจนกลมกล่อมได้ที่แต่พอดีแถวบ้านมีร้านเปิดใหม่เลยเข้าไปอุดหนุนโดยรวมอร่อยวัตถุดิบหลากหลายกว่าเจ้าแรกแต่น้ำซุปยังไม่เข้มข้นเส้นแข็งเกินกว่าระดับอัลดันเต้มากใช่ไหมเลยตั้งใจให้ฟีดแบ็กกับร้านใหม่เพราะเราอยากเห็นร้านแนวนี้แถวบ้านเยอะส่วนเจ้าของกับลูกค้าคนอื่นๆจะเห็นด้วยหรือเปล่าก็แล้วแต่เพราะความชอบของคนเราต่างกันถ้าข้อเท็จจริงมีทั้งเท็จกับจริงคำติชมก็มีทั้งติและชมเหมือนกันยังไงก็ตามแต่เนื้อหาสาระจริงๆของคลิปนี้คือการถกเถียงกันถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมในศาลไทยและศาลออสซี่โดยเรามีทนายที่ปรึกษาส่วนตัวอิมพอร์ตตรงมาจากออสเตรเลียมาให้ความรู้ในมุมมองของทนายหนุ่มชาวต่างชาติขี้เล่นหน้าตาดีมีแฟนสวยแต่ขอกาดอกจันตัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะว่าแกไม่ใช่ทนายสายอาชญากรรมและเราจะเรียกแกว่าทนายคิตตี้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเริ่มที่ประเด็นเบาสมองอย่างชื่อเรื่องทนายปีศาจฟังดูดีในภาษาไทยแต่พอเป็น The Evil Lawyer แล้วมันอดนึกถึงชายคนนี้ไม่ได้จริงๆคุณต้องเข้าใจว่าต่างชาติเขาชอบความโปร่งใสแต่ไม่ชอบความโจ่งแจ้งไม่ว่าจะเป็นชื่อเรื่องหรือพฤติกรรมของตัวร้ายถึงแม้ว่าในชีวิตจริงจะมีให้เห็นก็ตามคำว่า Evil มันคือความร้ายกาจแบบตัวการ์ตูนหนังพาราดีไม่ก็หนังผีเราเลยเห็นหนังโทนซีเรียสส่วนใหญ่ใช้คำว่า Devil มากกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูรูปประโยคอย่าง Resident Evil ชวนให้เราสงสัยเพราะมันไม่ใช่ชื่อที่มีความหมาย The Evil Dead ให้อารมณ์สยองขวัญเลือดสาดส่วน The Evil Lawyer Evil. เปิดมาคดีแรกทนายคิตตี้ก็อยากเอาเท้าก่ายหน้าผากแทนมือเพราะความโบราณแอนทีคของศาลไทยเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องที่ผู้พิพากษาต้องอัดเสียงเพื่อสรุปสาระสำคัญของการสืบพยานหรือที่เรียกว่าการอมความอันนี้โคตรเปิดโลกในขณะที่ศาลหลายประเทศมีเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ใช้แป้นพิมพ์พิเศษบันทึกทุกคำพูดที่เปล่งออกมาในศาลรวมถึงการเว้นวรรคประโยคเพื่อเป็นข้อมูลให้ทนายถามขานข้อเท็จจริงกับพยานและพิสูจน์ว่าไม่ได้มีการสร้างพยานเท็จเช่นวันก่อนพยานบอกว่าเห็นทนายเมฆฟาดผู้เสียชีวิต 3-4 รอบแต่พอมาวันนี้พยานยืนยันว่าผู้เสียชีวิตถูกตีไม่ยั้งตีเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันก็มีผลต่อการพิจารณาของศาลและยังเป็นหลักฐานในการยื่นอุทธรณ์อีกด้วยที่สำคัญคือได้เอกสารไวยิ่งกว่าสงครามส่งด่วนจบศาลปุ๊บได้เลยภายในวันนั้นแล้วถ้ายังไม่จุใจจะขอไฟล์เสียงเพื่อเอาไปเปิดตอนพยานถูกหักล้างก็ได้อีกเหมือนกันด้วยความที่ทนายคิตตี้ชอบหนังแนว Tarantino และ Coen Brothers ที่ขับเคลื่อนด้วยบทสนทนาอันเข้มข้นจนละสายตาออกจากจอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวอย่างแมดยูนิคอร์นนั่งชอบมากเสน่ห์ที่สำคัญของซีรีส์แนวคอร์ดรูมดราม่าคือการชิงไหวพริบระหว่างทนายกับอัยการและความแซ่บในการโต้เถียงด้วยเหตุและผลทนายของเราเลยมองว่าปัญหาหลักของซีรีส์คือไดอะล็อกการถกเถียงกันในชั้นศาลอย่างคดีเปิดเรื่องที่หมอผีแอบขโมยศพเด็กไปทำคุณใส่ลูกกรอกทนายจิตรีเถียงว่าเด็กไม่มีชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยไม่นับว่าเป็นศพเพราะกฎหมายตีความศพว่าต้องเป็นบุคคลมาก่อนซึ่งบุคคลมีความหมายว่าต้องเกิดออกมาจากท้องแม่แล้วสูดลมหายใจเข้าออกอย่างน้อย1 อึกเพราะฉะนั้นจะมาเป็นศพเหมือนกันไม่ได้ทางกฎหมายไทยเลยให้คำนิยามว่าซากทารกแต่ประเด็นที่ทำให้ทนายกิตติมศักดิ์ของเราถึงกับต้องกุมขมับคือเขาไม่รู้จักลูกหลอก
เอาจริงประเด็นหลักคือฝั่งอัยการไม่ทันได้สู้กลับก็นั่งหน้าหงอยโบกธงขาวซะละเห็นเราตอแตแทนลูกความอย่างน้อยควรให้ซินแกลุกขึ้นมาแก้ฐานความผิดจากคดีขโมยศพเป็นลักทรัพย์ซะหน่อยก็ยังดีตรงนี้นี่แหละที่ทำให้เราทั้งคู่หงุดหงิดเพราะมันเห็นได้ชัดว่าข้อโต้แย้งของทนายจิตรีถูกรีเสิร์ชและหาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแต่พอเป็นฝั่งอัยการหรือทนายคนอื่นบทอ่อมก่อยไร้อรรถรสสุดๆแล้วมันเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องไปต่อกับคดีงานบวชคดีนี้เป็นครั้งแรกที่เราเห็นจำเลยใส่ชุดเรือนจำในศาลงานวิจัยจากอเมริกาเผยว่าชุดที่จำเลยใส่มีผลต่อการตัดสินคดีของลูกขุนอย่างออสเตรเลียเองที่ใช้ระบบลูกขุนและผู้พิพากษาก็มีการเรียกร้องให้จำเลยใส่ชุดลำลองหรือสูทขึ้นศาลเพื่อรักษาสิทธิที่ว่า innocent until proven guilty เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญขนาดเราเป็นผู้หญิงน้ำเสียงเรียบร้อยแต่พอพูดกูมึงปุ๊บคนบางกลุ่มก็พร้อมที่จะเหยียดแต่นี่จำเลยอยู่ในชุดเรือนจำถูกล่ามโซ่ที่ข้อมือและเท้าก็เท่ากับว่าผิดไปแล้วแบบที่ทนายจิตรีพูดก่อนขึ้นศาลส่วนพยานอีกฝั่งใช้คำพูดไม่สุภาพไม่พอหน้าตาท่าทางและการแต่งตัวยังดูเป็นเด็กแว้นอีกพอเอาไปรวมกับตอนถามค้านพยานมันเลยไม่แปลกที่ศาลจะมองว่าคำพูดไร้น้ำหนักเมื่อเทียบกับข้าราชการ3 คนฉากสืบพยานเห็นได้ชัดว่าเลเยอร์ของศาลไทยมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสการที่ทนายหันหลังให้ศาลเหมือนเป็นการหันหลังให้ความยุติธรรมถ้าเป็นฝั่งอเมริกาหรือออสเตรเลียที่นั่งของพยานจะอยู่ฝั่งเดียวกับศาลเพื่อให้ทุกคนเห็นหน้าโต๊ะของทนายและอัยการจะหันหน้าสู่ศาลเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าทนายมีหน้าที่โต้แย้งข้อเท็จจริงไม่ใช่ใส่อารมณ์โต้เถียงกันเองแบบที่เราเห็นในซีรีส์ทุกการกระทำจะอยู่ในสายตาและดุลพินิจของผู้พิพากษาเพราะฉะนั้นถ้าทนายจิตรีแอบส่งซิกให้พยานศาลต้องเห็นตรงนี้เป็นข้อตอกย้ำว่าถ้าเรามีระบบศาลที่ดีขึ้นต่อให้พยานพูดโกหกทนายสร้างพยานเท็จหรือผู้พิพากษามีอคติระบบที่ดีจะช่วยกลั่นกรองให้คนโกงยากขึ้นแต่อัยการมึงไม่คิดจะทำค้านมั้งเหรอหรือมึงรับงานใครมาพูดในส่วนของคดีกันบ้างเคสนี้ผู้ต้องหาหรือนายไม้ยอมรับว่าไปวัดจริงยิงจริงและในสายตาของคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งทนายเมฆไม้ควรได้รับโทษแต่ในโลกของกฎหมายคำสารภาพต้องมาพร้อมกับหลักฐานที่หนักแน่นเพื่อป้องกันข้ออ้างอย่างผมถูกใส่ร้ายตำรวจบังคับทำเพื่อปกป้องคนร้ายตัวจริงหรือยอมรับผิดเพราะได้รับสินบนตรงนี้เป็นกฎ universal ทั้งฝั่งไทยและออสซี่มันเลยเป็นหน้าที่ของทนายที่จะโต้แย้งว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดจำเลยในเคสที่ไม้ยอมรับผิดกับทนายเมฆกฎหมายออสซี่ห้ามทนายสู้คดีโดยการโยนความผิดให้บุคคลที่3แต่มันมีผลอะไรไหมก็คงไม่เพราะทนายเอาความลับของลูกความมาเปิดเผยไม่ได้อยู่ดีสิ่งเดียวที่ทนายจิตรีทำผิดทั้งทางกฎหมายและจริยธรรมคือการสร้างพยานเท็จจนลูกความรอดเพื่อผลประโยชน์ในคดีสนามกอล์ฟซึ่งถ้าอัยการแย้งได้นี่คือจบเสี่ยงคุกทั้งทนายทั้งจำเลยเอาเป็นว่าเราเข้าใจว่าผู้กำกับอยากสื่อถึงตัวบทกฎหมายที่ดูศักดิ์สิทธิ์บนกระดาษแต่พอเลือกปฏิบัติกับคนแต่ละกลุ่มอย่างไม่เท่าเทียมกันแล้วศาลจะต่างอะไรกับป้ายห้ามที่มีไว้ประกอบฉากแต่ใช้งานจริงไม่ได้อย่างตอนอยู่ออสเตรเลียคุณได้เป็นคนขาแป้งแต่พอกลับไทยคุณได้เป็นแอร์ถ้าซีรีส์ได้ไปต่อซีซั่น2อยากเห็นอะไรรู้ปะอยากเห็นไม้ตกเป็นจำเลยอีกแต่รอบนี้ร้ายแรงกว่าแล้วให้ซีรีส์เล่นกับไอเดียที่ว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซ้ำซ้อนในคดีเดิมๆควรถูกจัดการยังไงโดยตำรวจทนายและศาลมันเป็นความผิดของใครที่ปล่อยให้คนหน้าซ้ำวกเข้าเวียนออกกระบวนการยุติธรรมไทยคดีหมอเป็นฉากในศาลที่กดดันที่สุดกำกับอารมณ์ได้ดีที่สุดนักแสดงในบทน้องปุ้ยกินขาดจนเรารู้สึกถึงความแหลกสลายของเหยื่อในคดีล่วงละเมิดจังหวะการตั้งคำถามของทนายจิตรีก็ดุดันไม่แพ้กันจนเห็นได้ชัดว่าทนายไม่ได้ทำเพื่อซักค้านแต่กำลังเค้นน้องปุ้ยให้มาอยู่ในสภาพที่ให้การได้เพื่อสะท้อนถึงปัญหาในกระบวนการยุติธรรมที่ตอกย้ำทรมาของเหยื่อและส่งสารไปถึงคนดูใน EP ต่อมาว่าความเห็นแก่ตัวและบ้าอำนาจของทนายจิตรีส่งผลเสียยังไงกับฝั่งผู้เสียหายและครอบครัวแต่ฉันไม่เชื่อว่าศาลไทยจะใจร้ายยอมให้ทนายถามคำถามแบบนั้นใช่ปะในประเทศที่เจริญแล้วศาลเขาจะให้ความระมัดระวังกับการสืบพยานในคดีทางเพศเพื่อไม่ให้เป็นการล่วงละเมิดซ้ำในคอกพยานจะมีทิชชู่วางไว้ศาลมีหน้าที่หุบปากทนายที่ใช้น้ำเสียงหรือคำถามที่เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามผู้เสียหายมีสิทธิ์เลือกให้การต่อหน้าศาลหรือแยกห้องเพื่อไม่ให้ประชันหน้ากับจำเลยในระหว่างการสืบพยานถ้าศาลเห็นว่าผู้เสียหายไม่ไหวเขาจะสั่งพักทันทีคือถ้าเขาปลอบได้เขาคงทำไปละทุกอย่างที่ทนายจิตรีทำไม่ว่าจะเป็นคำพูดคุกคามจนเหยื่อไม่อยู่ในสภาพที่ตอบคำถามได้หรือการกล่าวหาว่าเขาสร้างเรื่องโกหกเพราะไม่ได้กินยาเป็นเรื่องที่ no อย่าหาทำในศาลออสซี่หรือถ้าจะทำจริงๆต้องใช้ความระมัดระวังมากถึงมากที่สุดเหมือนที่ทนายพลังแม่บอกทนายจิตรีจะพูดลอยๆโดยไม่มีพยานผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เด็ดขาดเพื่อนสาวของทนายคิตตี้เคยว่าความให้จำเลยในคดีแบบนี้และโดนครอบครัวผู้เสียหายถุยน้ำลายใส่หน้าหลังจากนั้นเปลี่ยนสายไม่ทำคดีอาชญากรรมอีกเลยนี่ขนาดออสซี่มีกระบวนการที่พยายามเยียวยาเหยื่อรัฐช่วยจ่ายค่าเสียหายและมีการเข้าถึงเซอร์วิสต่างๆเพื่อบำบัดจิตใจเราคิดดูว่าในประเทศที่ไม่ได้ตื่นตัวกับเรื่องแบบนี้จะขนาดไหน
ย้อนกลับไปฉากที่หมอจ่ายเงินไกลเกลี่ยเพื่อเลี่ยงคดีจุดนี้ทนายคิตตี้ทึ่งมากที่คดีอาญาร้ายแรงสามารถยอมความได้ในประเทศไทยเพราะคุณไม่สามารถทำแบบนี้ในออสเตรเลียจ่ายไม่ได้แปลว่าจบเพราะหมอจะถูกอัยการสั่งฟ้องให้ถึงที่สุดส่วนการเรียกค่าเสียหายน้องปุ้ยต้องให้ทนายพลังแม่ไปฟ้องเอาเองในคดีแพ่งและการฟ้องแพ่งไม่ได้แปลว่าคดีอาญาจะหยุดลงเหมือนที่ไทยเพราะศาลแพ่งและศาลอาญาในออสเตรเลียจะอยู่แยกกันศาลแพ่งเรียกค่าเยียวยาส่วนศาลอาญาเรียกความยุติธรรมและส่งคนผิดเข้าคุกทนายคิตตี้ยังบอกกับเราอีกว่ากระบวนการยุติธรรมไทยส่งเสริมการคอร์รัปชันและเปลี่ยนการกระทำผิดที่ควรได้รับโทษทางอาญาให้กลายเป็นข้อแลกเปลี่ยนซึ่งถ้าคุณมีเงินคุณก็สามารถหลุดจากคำพิพากษาของศาลได้แต่ตังหงิดใจอยู่อย่างหนึ่งทนายพลังแม่จะถอนฟ้องเพื่อในเมื่อสืบพยานน้องปุ้ยเสร็จแล้วเหลือแค่จำเลยกับ expert witness หัวจะปวดแต่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้และมันเกิดขึ้นจริงในออสเตรเลียเองกว่า 20% ของคดีอาญาลักษณะนี้ก็ถูกอัยการถอนฟ้องถ้าผู้เสียหายเปลี่ยนใจไม่กล้ามาขึ้นศาลและถ้าเลือกสู้จนถึงที่สุดหมอมีโอกาสรอดประมาณ 20% ถ้าศาลเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอเพราะเราใช้สูตรเดียวกันคือ beyond reasonable doubtแต่ถ้าพูดถึงคดีแพ่งหรือ civil claim เคสนี้มีสิทธิชนะสูงถ้าคำให้การของผู้เสียหายหนักแน่นไม่พลิกไปพลิกมาและมีผลประเมินจากจิตแพทย์มายืนยันแต่ถ้ามันง่ายแบบนี้จะเป็นช่องโหว่ให้คนมาขอตังค์ฟรีจากรัฐหรือเปล่าใช่ค่ะตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวเพื่อนสาวของทนายคิตตี้คนทำงานเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมและระบบกฎหมายนางบอกกับเราว่านอกจากเคลมจะเยอะแล้วคนปลอมคำร้องเรียนก็เยอะพอกันเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของทุกหน่วยงานรัฐที่จะช่วยพิสูจน์และรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมนี่ชื่นใจขึ้นมาหน่อยที่น้องปุ้ยในชีวิตจริงได้รับความยุติธรรมและชนะคดีทางศาลฎีกาถึงแม้ว่าต้นเหตุของเรื่องจะได้รับโทษเพียง4 ปี 15 เดือนก็ตามมาถึงคดีสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องขึ้นชื่อว่าเป็นคอร์ดรูมดราม่าเราเองก็คาดหวังว่าจะได้เห็นฉากไคลแม็กซ์ในศาลแบบจัดเต็มเอพิโซดที่ยิ่งผลัดกันสักค้านพยานยิ่งไต่ระดับความพีคก่อนจะไปถึงจุดที่น้ำเหงื่อของคนดูแตกพลักแต่พอถึงจังหวะที่กำลังอินอ้าวเสร็จแล้วเหรอย้อนกลับไปใน EP 2 เราได้ยินตัวละครเถียงกันเรื่องแนวทางการสู้คดีแต่เราแทบไม่รู้เลยว่ามีหลักฐานอะไรบ้างที่ถูกทำลายอะไรบ้างที่ถูกส่งฟ้องแล้วมีอะไรบ้างที่พวกทนายพยายามทำเพื่อพิสูจน์เรื่องปืนกับบุคคลที่3ก่อนจะสร้างหลักฐานปลอมคราบเขม่าวดินปืนมึงได้ตรวจไหมกระสุนปืนนัดนั้นบนทรายอยู่ไหนเจอเลือดกลุ่มอื่นปะปนอยู่กับผู้ตายบนทรายหรือเปล่าที่แน่ๆถุงกอล์ฟมันไม่ได้เดินมาเองถ้ามีการบิดเบือนหลักฐานอย่างน้อยอัยการต้องเอามาเถียงว่าไม่เจอคราบอะไรเลยบนตัวทนายเมฆแสดงว่านางโกหกเรื่องยิงปืนต่อหน้าศาลแล้วพยานที่ได้ยินเรื่องปืนจะไร้น้ำหนักตามไปด้วยส่วนหลักฐานที่ไม่มีใครกล้าปิดคือองศารอยนิ้วมือบนด้ามจับไมค์กอล์ฟที่ซีรีส์เหมือนจะพูดถึงแต่สุดท้ายโดนโละไปเพราะมีคนห่วงข้าวเที่ยงถือว่ายังดีที่มีซีนวิเคราะห์รอยเลือด1 ฉากที่อัยการทำได้ดีคือตอนสืบพยานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วมันน่าจะเป็นครั้งเดียวเพราะหลังจากที่ฟังคำสารภาพเท็จของทนายเมฆคุณพี่ก็ช็อตฟิลไปเลยทนายคิตตี้กรี๊ดหนักมากนางบอกมันบ่ได้มีที่ไหนแถต่อหน้าศาลแล้วอัยการปล่อยให้รอดถาม2-3 คำแล้วเซย์กูดบายถ้าทนายคิตตี้เป็นอัยการบนกฎหมายออสซี่นางจะขอยื่นคำร้องให้ศาลเพิ่มฐานความผิดในข้อหาสมคบกันวางแผนฆาตกรรมนางสาวเนอูโดยจำเลยให้การสารภาพเองจัดไปอีก1 กระทงสวยๆถ้าศาลไม่ยอมก็สั่งฟ้องเป็นคดีแยกเพราะในออสเตรเลียความผิดฐานสมคบคิดถึงแม้ว่ายังไม่ได้ลงมือหรือยังไม่มีผู้เสียหายก็เอาผิดได้ในเมื่อมีอาวุธการโอนเงินและยังจะคำสารภาพจากตัวทนายเมฆเองยังไม่จบค่ะอัยการคิตตี้จะส่งเรื่องต่อไปที่สภาทนายให้ชี้ชัดเลยว่าทนายเมฆไม่เหมาะสมที่จะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายถ้านางปฏิเสธก็แสดงว่าให้การเท็จกับศาลไม่ว่าจะตอบแบบไหนก็โดนเด้งไร้ที่ยืนในวงการทนายได้ออกถกไม่เถียงอีกรอบชีวิตจะต้องวนเวียนกับการขึ้นโรงขึ้นศาลสืบไปถึงแม้ว่ากฎหมายไทยจะไม่มีมาตราไหนครอบคลุมการสมคบคิดแต่อัยการก็สามารถยื่นฟ้องข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าเป้าหมายคือการสั่งสอนทนายเมฆที่กล้าท้าทายระบบถึงจะเล่นศาลชั้นต้นไม่ได้ก็ยังมีอุทธรณ์และคดีอื่นๆรออยู่เพราะฉะนั้นอัยการช่วยว่าความให้คุ้มกับงานที่แอบรับด้วยค่ะช่วยถามให้หน่อยว่าตกลงแล้วจำเลยได้ยิงบุคคลที่3หรือไม่เพราะตามบทนิยายใหม่ ขอโทษค่ะศาลที่เคารพเพราะตามคำให้การใหม่จำเลยบอกว่าถูกบุคคลที่3ทำร้ายก่อนที่จะลั่นไกปืนตกลงเรื่องเป็นยังไงกันแน่คะถ้าไม่ได้ยิงแสดงว่าพยานที่ได้ยินเสียงปืน2 นัดโกหกใช่หรือไม่และถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่มีรอยเลือดของบุคคลที่3มาเป็นหลักฐานด้วยใช่หรือไม่แต่ถ้ายิงจำเลยยิงตอนไหนยิงไปกี่นัดบุคคลที่3แย่งปืนไปตอนไหนจำเลยไม่ได้ใช้กำลังหรือวิธีการอื่นแย่งปืนมาจากบุคคลที่3ใช่หรือไม่จำเลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าพยายามหยุดบุคคลที่3หลังจากที่ฆ่าผู้ตายใช่หรือไม่หลังจากที่จำเลยบอกว่าบุคคลที่3แย่งปืนไปเขาไม่ได้ยิงคุณใช่หรือไม่ซึ่งบุคคลที่3คือคนเดียวกับที่จำเลยพยายามปิดปากเขา
ใช่หรือไม่จำเลยร่วมมือกับบุคคลที่3เด็ดหัวผู้ตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนใช่หรือไม่หมดคำถามค่ะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นว่าเสน่ห์สำคัญของซีรีส์ Courtroom Drama คือการโชว์ไหวพริบในการตั้งคำถามที่เราแทบไม่ได้เห็นจากฝั่งอัยการทั้งที่บทในศาลควรเป็นฉากที่ให้เวลาในการเขียนมากที่สุดการโชว์ว่าทนายคนไหนเก่งไม่ได้แปลว่าเขาเถียงเก่งจนอีกฝ่ายพูดไม่ออกแต่มันหมายถึงการสู้เพื่อได้เดีลที่ดีที่สุดให้กับลูกความของตัวเองคือเราไม่รู้หรอกว่าขั้นตอนการปรึกษาทนายของทีมเขียนบทมีการลองทำ mock-up trial หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนดูเขาโปรโมทซีรีส์จับทนายชื่อดังหลายคนมาโต้กันในถกมิเถียงยังมันกว่าเยอะ What did we learn, Palmer? แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อคิดหนึ่งที่ซีรีส์ทิ้งท้ายไว้ให้คนดูคือระบบที่สร้างปีศาจผ่านตัวละครทนายจิตรีที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมมาตั้งแต่เด็กนางเลยเชื่อว่าความจริงไม่เคยช่วยให้ใครรอดในเมื่อหลักฐานไม่มีแค่ลมปากนางเลยไม่กลัวที่จะฉกฉวยโอกาสจากความอายุติธรรมเชิงระบบเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วโยนทุกอย่างไปที่ศาลที่ต้องพิจารณาคดีตามหลักฐานที่มีทนายจิตรีอาจเป็นแค่คนอ่อนแอที่เห็นแก่ตัวคนหนึ่งยอมจำนนให้กับความเชื่อที่ว่าโลกบังคับให้นางต้องร้ายและในที่สุดเมื่อมีอำนาจนางก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ทำให้คนทำผิดรอดและส่งต่อวัฏจักรที่เปลี่ยนเมฆขาวให้กลายเป็นเมฆฝนจากคนที่พยายามหาความยุติธรรมให้ตัวเองกลายเป็นคนพรากความยุติธรรมไปจากคนอื่นและทำให้ระบบปีศาจขับเคลื่อนต่อไป6 เต็ม 10เท่า The Guardian แล้วถ้าคุณชอบหนังหรือซีรีส์แนวนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวเถียงกับอำนาจมืดเถียงกับผีหรือเถียงกับผู้ลองไปตามหมวดหมู่ที่เราจัดเอาไว้ขอบคุณค่ะ